สวัสดีครับทุกๆคนที่กำลังฟังเรื่องที่ผมเล่าอยู่ตอนนี้ผมชื่อเพชรนะครับและเรื่องของผมที่ได้ส่งมาเล่าก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวของผมเองย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ผมเรียนจบใหม่ๆและยังไม่มีงานทำผมกับเพื่อนได้นัดหมายที่จะไปเที่ยวด้วยกันซึ่งสถานที่ที่เราเลือกไปนั้นก็คือเกาะชื่อดังแห่งหนึ่งทางภาคใต้ครับผมกับเพื่อนๆวางแผนกันเอาไว้ว่าจะท่องเที่ยวกันทั้งหมด5 วัน4 คืนซึ่งเป็นแผนเที่ยวที่ไม่รวมวันเดินทางรวมๆแล้วก็น่าจะ1 อาทิตย์กว่าๆถ้ารวมการเดินทางด้วยแต่ว่าแผนเที่ยวมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่วางเอาไว้เพราะมีเรื่องบางอย่างที่น่ากลัวมันดันเกิดขึ้นซะก่อนครับวันเดินทางผมกับเพื่อนอีก4 คนนั่นก็คือป๊อปนัทออมและชนพวกเราเป็นกลุ่มผู้ชายด้วยกันทั้งหมดก็ออกเดินทางกันด้วยรถโดยสารใช้เวลา1 วัน 1 คืนเต็มๆกว่าที่พวกเราจะไปถึงจุดหมายปลายทางและยังต้องนั่งรถต่อเพื่อไปที่ท่าเรืออีกซึ่งก็เป็นการเดินทางที่ค่อนข้างยาวนานพอสมควรเลยครับผมกับเพื่อนๆที่ยังว่างงานกันอยู่และไม่มีภาระอะไรให้ต้องคิดมากหลังจากที่เรียนอย่างหนักหน่วงมาหลายปีครั้งนี้ก็ดูจะเป็นการเที่ยวที่จริงจังที่สุดตอนที่พวกเราขึ้นเรือและเริ่มออกเดินทางกันแล้วผมป๊อปและชนที่รู้สึกเหนื่อยเพราะการเดินทางต่อเนื่องมาหลายชั่วโมงก็เพลียหลับกันไประหว่างทางเดินเรือซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆเกือบจะ2 ชั่วโมงออมเพื่อนของพวกเราก็ได้ตีสนิทกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวต่างชาติและเธอก็เดินทางมาคนเดียวเธอชื่อเมลีนครับเธอดูเหมือนเป็นคนเอเชียเหมือนกับพวกเราเพียงแต่ไม่ใช่คนไทยเพราะเธอสื่อสารภาษาไทยไม่ได้และพวกผมเองก็ไม่ได้ถามว่าเธอเป็นคนที่ไหนรู้ข้อมูลแค่จากที่ออมเล่าว่าเธอเดินทางมาจากประเทศทางตอนล่างของประเทศไทยซึ่งเป็นการท่องเที่ยวในประเทศที่4หลังจากที่เธอได้ออกท่องเที่ยวในประเทศแถบเอเชียประเทศไทยเป็นประเทศที่5ที่เธอตัดสินใจมาและรู้สึกประทับใจมากก่อนที่เรือใกล้จะถึงฝั่งประมาณครึ่งชั่วโมงก็เป็นช่วงเวลาของการสนทนาแบบงูปลาของผมกับเพื่อนที่เหลือซึ่งต่างจากออมที่สื่อสารเก่งและพูดได้และดูเหมือนว่าจะมีการปิ๊งกันเกิดขึ้นเล็กน้อยระหว่างเพื่อนของผมกับเมลีนนอกจากที่จะคุยกันเรื่องที่เมลีนท่องเที่ยวไปในหลายประเทศแล้วก็ยังมีการคุยกันถึงเรื่องของงานที่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยอยากบอกพวกเราเท่าไหร่บอกแต่เพียงว่าเป็นงานที่ดูเหมือนว่าในประเทศของเราจะไม่ค่อยได้รับการยอมรับมากนักและพวกผมเองที่เห็นท่าทางของเธอเหมือนจะอึดอัดใจก็เลยเปลี่ยนเรื่องคุยจนเรือเริ่มเข้าเทียบท่าเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีก็เริ่มเกิดขึ้นครับตอนนั้นผมจำได้ดีว่าคลื่นค่อนข้างจะแรงถึงแม้ว่าเรือจะลำใหญ่แต่มันก็ทำให้เรือเอนซ้ายเอนขวาอยู่แทบจะตลอดเวลาผมกับเพื่อนที่กำลังจะก้าวข้ามจากตัวเรือผ่านสะพานเชื่อมเล็กๆก็บอกกันว่าสะพานดูจะมีการติดตั้งที่ไม่แข็งแรงเท่าไหร่และมันก็มีเรื่องเกิดขึ้นจริงๆครับเพราะตอนที่ผมกับป๊อปและชนกำลังจะก้าวข้ามไปซึ่งคนสุดท้ายคือผมจู่ๆคลื่นก็ซัดเรือทั้งลำให้โอนเอนจนสะพานที่เชื่อมกับทางฝั่งและตัวเรือหลุดออกในระหว่างที่ผมกับเพื่อนอีก2 คนกำลังข้ามตอนนั้นผมมีสติดีครับไม่ได้ตกใจแต่เพื่อนอีก2 คนก็ดูจะตกใจไม่น้อยเจ้าหน้าที่ที่ดูแลก็บอกให้รีบข้ามไปและมีการขอโทษขอโพยกันยกใหญ่พวกเราเองไม่ได้ติดใจถือสาอะไรแต่สิ่งที่เริ่มรู้สึกไม่ดีที่ทำให้การเดินทางท่องเที่ยวในวันนี้มาถึงจุดหมายโดยไม่สวัสดิภาพเท่าไหร่และพวกเราก็ไม่คิดเลยครับว่ามันจะเกี่ยวโยงหรือเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้พอลงจากเรือแล้วพวกเราก็เจอกับคนของที่พักที่เอารถมารอรับและพาพวกเราไปยังที่พักออมก็ชวนเมลีนให้ไปพักด้วยกันซึ่งเธอก็ไม่ปฏิเสธครับบอกตรงๆว่าผมกับเพื่อนเริ่มที่จะไม่โอเคเท่าไหร่แต่ก็ไม่อยากขัดทำให้เสียบรรยากาศเมื่อมาถึงที่พักผมกับเพื่อนๆก็แยกย้ายกันเข้าห้องพักผมพักกับป๊อป
นัดกับชนและออมพักด้วยกันแต่ออมก็ขอแยกห้องออกไปอีกห้องหนึ่งซึ่งผมกับเพื่อนๆรู้ได้ทันทีว่าออมน่าจะต้องนอนกับเพื่อนผู้หญิงคนใหม่ที่ได้เจอวันเที่ยวในวันนั้นทั้งวันที่เหลืออยู่ครึ่งวันก็สร้างความรู้สึกเซ็งให้กับผมและเพื่อนคนอื่นๆมากเพราะออมไม่ยอมออกไปไหนด้วยและอยู่ในห้องกับเมลีนเสียนาน2 นานจนถึงเย็นที่ผมกับเพื่อนๆเริ่มทนไม่ไหวจึงตัดสินใจไปเคาะห้องของออมอีกรอบครั้งนี้ออมกับเมลีนก็ออกมาพร้อมๆกันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นจากเสื้อแขนกุดที่ออมใส่คือรอยช้ำจางๆที่เกิดขึ้นตามแขนจริงๆจะบอกว่ามันเห็นได้ชัดก็คงไม่แปลกเพราะออมมันเป็นคนที่ผิวขาวมากทีแรกผมก็คิดว่าจะเป็นรอยที่เกิดจากการทำกิจกรรมบางอย่างแต่พอได้สังเกตดูดีๆก็เห็นชัดว่ามันเป็นรอยจ้ำช้ำๆที่เป็นลักษณะวงกลมผมกับเพื่อนที่เหลือก็เริ่มคุยกันและสงสัยถึงความผิดปกติจนในคืนนั้นที่การเที่ยวราตรีมันเหมือนเป็นการที่ผมกับเพื่อนไปนั่งดูออมจูจีและออซ้อกับเมลีนเสียมากกว่าจนพวกเราถึงกับเซ็งก็เลยขอตัวกลับก่อนผมกับเพื่อนที่กลับมาก่อนก็แวะซื้อเครื่องดื่มและกับแกล้มไปดื่มกันต่อที่ห้องพักของผมกับป๊อปเจ้าชู้ไม่เคยเลิกเลยวะแบบนี้พวกเราควรฟ้องแฟนมันดีไหมวะกูว่าอย่าไปยุ่งเลยเดี๋ยวก็หมาอีกเหมือนเคยไปปล่อยมันไปเหอะหมดคืนนี้กูว่าก็คงแยกกันละนั่นคือสิ่งที่พวกผมคิดครับแล้วผมกับเพื่อนก็ดื่มกันจนเมามายและเผลอหลับกันไปในห้องพักของผมกันทุกคนจนสายๆนัดก็ปลุกให้ผมตื่นด้วยความตกใจผมเองก็ลุกขึ้นด้วยความงุนงงและตั้งสติยังไม่ค่อยจะได้ไอ้เพชรมึงรีบไปดูไอ้ออมเร็วผมก็รีบลุกตามไอ้นัดไปและเห็นว่าคนอื่นๆกำลังเข้าไปในห้องของออมที่อยู่ติดกันแล้วทันทีที่ผมไปถึงออมที่ร่างกายแข็งแรงดีอยู่แล้วแต่เพียงแค่ชั่วข้ามคืนก็สู้ผอมลงอย่างน่าประหลาดแบบที่ผมเองก็คาดไม่ถึงสายตาของมันเหม่อลอยและพูดจาไม่ได้สติเลยจนผมต้องบอกให้เพื่อนๆรีบพามันไปหาหมอแทนที่จะหาทางช่วยเหลือกันเองเฮ้ยเดี๋ยวถ้าพาไปสภาพนี้จะมีคนคิดว่ามันเล่นยานะเว้ยจะเล่นหรือไม่เล่นก็ช่างเถอะวะเอาชีวิตของมันก่อนแต่กูว่าไม่ได้เล่นยาหรอกวะพวกมึงไม่สังเกตเหรอว่าเมลีนไม่อยู่แล้วกูว่าผู้หญิงคนนั้นนั่นแหละทำผมกับชนและนัดเริ่มคุยกันและผมก็แน่ใจว่าผมเคยเห็นอาการแบบนี้แต่ไม่หนักเท่ากับที่ออมเป็นอยู่ตอนนี้สุดท้ายเราก็ตัดสินใจพาออมไปโรงพยาบาลครับแต่ดูเหมือนว่าจะต้องตรวจหลายอย่างละเอียดและหมอก็แนะนำว่าให้ผมกับเพื่อนส่งตัวออมไปตรวจที่โรงพยาบาลในตัวเมืองจังหวัดน่าจะดีกว่าผมเลยบอกกับเพื่อนๆว่าให้ลองในแบบที่ผมคิดดูผมเลยตัดสินใจโทรหาณพงษ์และเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับมันไม่ใช่ลมเพลมพัดแน่ๆแบบนี้มันตั้งใจดูดเลือดดูดเนื้อกันเลยนะสิ่งที่ณพงษ์บอกกับผมและบอกให้ผมรีบพาเพื่อนไปที่ตัวจังหวัดเรานัดเจอกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองก่อนผมกับเพื่อนๆที่เหลือจึงรีบเก็บข้าวของและเดินทางกลับทันเรือเที่ยวสุดท้ายของวันพอดีครับซึ่งเราก็มาถึงฝั่งในช่วงค่ำแล้วพอผมไปถึงโรงแรมที่นัดเจอกับณพงษ์ออมก็เริ่มมีอาการแปลกๆและพูดไม่เป็นภาษาจะว่าภาษาไทยก็ไม่ใช่ภาษาเพื่อนบ้านเราก็ไม่ใช่ครับพอเข้าห้องพักสำหรับนอนได้4 คนที่มีขนาดกว้างมากพอมาได้ออมก็หลับไปสักพักผมกับเพื่อนเองก็เลือกที่จะพักเหมือนกันก่อนที่เสียงโวยวายจะดังลั่นจนปลุกให้ผมต้องตื่นขึ้นอีกรอบสิ่งที่ผมเห็นคือออมกำลังนั่งทับอกของชนก่อนที่จะก้มลงไปเลียที่ใบหน้าของชนยังกับลองลิ้มรสว่ามันมีรสชาติเป็นยังไงผมกับป๊อปที่ตื่นขึ้นมาพร้อมๆกันก็รีบเข้าไปห้ามและพยายามช่วยกันดึงตัวออมออกแต่ออมมันก็หันมากระโดดใส่ผมและเลียที่หน้าของผมแทนครับ
ในตอนนั้นต้องบอกเลยว่าผมทั้งตกใจและกลัวมากๆเพราะออมมันดูเหมือนไม่ใช่คนทั้งนัทป๊อปและชนก็รีบเข้ามาดึงตัวออมออกแต่ก็ดึงไม่ไหวเพราะออมมันมีแรงมากกว่าปกติและจากที่กำลังเลียตอนนี้ออมมันก็กัดเข้าที่หน้าของผมครับผมยอมรับเลยว่าเจ็บมากเพราะมันกัดแบบที่ไม่ได้กัดเล่นๆแต่กัดลงน้ำหนักฟันแบบที่หวังจะกระชากเนื้อแก้มข้างซ้ายของผมออกไปให้ได้จนสุดท้ายชนมันก็เอาผ้าห่มมาคลุมปิดหน้าของออมไว้ผมเลยดิ้นหลุดมาได้ครับผมก็เลยรีบช่วยเพื่อนใช้อะไรก็ได้ในตอนนั้นมัดและพันธนาการเพื่อนของตัวเองเอาไว้ก่อนในใจของผมรู้สึกหวั่นๆว่าถ้ามีใครมาเห็นออมโดนมัดในสภาพนี้คงอาจจะคิดว่าผมกับเพื่อนลักพาตัวหรือพาออมมาทำอะไรที่ไม่ดีก็ได้ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ผมกับเพื่อนที่เหลือเครียดกันมากและเราต้องมีคนคอยเฝ้าออมไว้ตลอดเพราะว่ามันมีอาการเพ้อและโวยวายเป็นระยะมันโดนของหรือว่ายังไงวะวันที่ออกไปเที่ยวก็แค่คืนนั้นคืนเดียวมันเป็นอะไรกันแน่นัดถามผมขึ้นมาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวผมเองก็ไม่แน่ใจแต่ก็คิดไม่ต่างจากนัดสักเท่าไหร่จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงกลางดึกป๊อปกับชนที่ออกไปซื้อของและอาหารก็กลับเข้ามาผมกับเพื่อนๆกินอาหารกันเรียบร้อยก่อนจะคุยกันว่าจะเอาอาหารให้ออมกินยังไงดีแต่ยังไม่ทันที่จะได้เอาอะไรให้มันกินออมมันก็เริ่มมีอาการโวยวายขึ้นอีกรอบประกอบกับที่น้าของผมก็เดินทางมาถึงพอดีผมเลยรีบลงไปรับณพงษ์และขึ้นมาบนห้องทั้งที่ออมก็ยังคงโวยวายอยู่เจอของจริงเข้าซะแล้วว่ะณพงษ์พูดจบก็เดินเข้าไปหาออมและเอามือจับที่หัวออมมันนิ่งลงแต่ก็ทำท่าพยายามจะดิ้นอยู่บ้างเล็กน้อยและสิ่งที่ผมกับนัทป๊อปและชนไม่คิดว่าในชาตินี้จะได้เห็นกับตาตัวเองก็คือจู่ๆเหมือนมีเงาอะไรสักอย่างสีดำทะมึนหลายเงาที่ดูคล้ายกับคนล่องลอยอยู่ที่ด้านหลังของออมป๊อปที่เห็นอะไรแบบนี้เป็นครั้งแรกก็เครียดจนวิ่งเข้าห้องน้ำไปอ้วกแทบจะไม่ทันนัดกับชนก็ยืนตัวแข็งเหมือนกันกับผมเพชรรีบเข้ามาช่วยน้าจับหน่อยเร็วผมที่ได้สติจากเสียงของณพงษ์ก็รีบเข้าไปจับตัวออมไว้นัดกับชนเองก็เริ่มได้สติเหมือนกันก่อนที่จู่ๆออมมันจะหลับไปณพงษ์จึงรีบบอกให้ผมกับเพื่อนเก็บของและเตรียมที่จะเดินทางกลับแต่เพราะว่าพวกเราไม่ได้เอารถมาก็เลยต้องกลับกันด้วยรถโดยสารเหมือนเดิมครับตลอดเส้นทางการเดินทางกลับออมก็สลึมสลือตลอดแม้จะโดนมองไม่ดีเท่าไหร่แต่พวกผมก็พยายามจะพาเพื่อนกลับไปถึงบ้านให้ได้จนทุกวันนี้สภาพของออมก็ยังคงผอมซูบแบบนั้นช่วยเหลือตัวเองไม่ได้และเหม่อลอยตลอดเวลาพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยเป็นเหมือนตราบาปในใจของผมเหมือนกันที่ไม่ดูแลเพื่อนหรือห้ามเพื่อนให้จริงจังมากกว่านี้ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดณพงษ์เองก็ไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งที่ครอบงำและพยายามสูบกินออมอยู่นั้นมันคืออะไรเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่ณพงษ์เคยเจอมาก่อนและมั่นใจมากว่าผู้หญิงที่ชื่อเมลีนคนนั้นคงไม่ใช่นักท่องเที่ยวทั่วไปเพราะตอนที่ผมกับเพื่อนๆเกือบจะตกน้ำที่ท่าเรือนั้นป๊อปก็บอกกับผมว่าเพียงแค่แวบเดียวที่มันหันไปด้วยความตกใจและรีบก้าวข้ามไปมันก็เห็นว่าเมลีนนั้นกำลังยืนยิ้มเยาะและใบหน้าก็ดูเหมือนกับไม่ใช่คนป๊อปมันก็ไม่แน่ใจและคิดว่าอาจจะเป็นเพราะตกใจด้วยแต่พอลองมาคิดดูดีๆมันก็เหมือนจะเป็นคำตอบให้กับเรื่องราวทุกอย่างได้ณพงษ์ยังบอกอีกว่าลักษณะของสิ่งที่เกิดขึ้นกับออมมันเหมือนกับตั้งใจที่จะส่งต่อสิ่งอัปมงคลไปสู่ออมและคงจะเพิ่มพลังในด้านมืดให้กับเมลีนด้วยครับสำหรับเรื่องนี้ผมเองก็ไม่อาจจะรู้ได้เลยว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพราะผมเครียดหรือหลอนไปเองหรือเปล่าที่ได้พบเห็นและเจอกับเรื่องราวแบบนั้น
แต่สภาพของออมในตอนนี้มันก็เตือนให้ผมได้สติอยู่เสมอว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นจริงซึ่งเรื่องราวที่ผมเจอก็มีเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ตุ้ยและทุกๆคนที่ฟังเรื่องราวของผมจนจบสวัสดีครับ